จีนพัฒนาการผลิตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งผลิตสินค้าที่เป็นไฮเทคและขณะเดียวกันเนี่ยต้องค่อยๆย้ายขยายฐานการผลิตออกนอกประเทศก็คือมาที่อาเซียนนี่แหละเพราะมันพร้อมที่สุดที่จะรองรับนะการย้ายฐานนะอย่าง EV เงี้ยรถยนต์ EV ที่จีนร่วมมือกับไทยมาก BYD ก็ดีเกรทวอลก็ดีนะครับฉางอันทั้งหลายเนี่ยนะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของอินฟราสตรัคเจอร์ด้านอื่นๆนะครับด้านพลังงานสีเขียวเนี่ยก็น่าจะร่วมมือกันได้เยอะนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็พยายามขยายการลงทุนขยายเรื่องภาคบริการระหว่างกันและกันนะครับโดยใช้อะไรครับใช้เบลเวอร์โรดใช้ความพร้อมของอาเซป